อกซังคโยดอกไม้กลีบใสสวยราวแก้วคริสตัลดอกซังคโยหรือดอกโครงกระดูกสาเหตุที่ชื่อดอกโครงกระดูกนั้นเป็นเพราะเส้นใยบนกลีบดอกเมื่อโดนน้ำฝนหรือน้ำค้างจะมีลักษณะดูคล้ายกับโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิตครั้งหนึ่งดอกซังคโยเคยถูกไอดอลชาวเกาหลีอย่างจงฮยอนจากวงชายนี่นำไปแต่งเป็นเพลงรักเศร้าๆมาแล้วแม้ว่าความหมายที่แท้จริงของดอกซังคโยจะสื่อถึงความสุขก็ตามเมื่อดอกซังคโยโดนน้ำฝนหรือน้ำค้างหยดลงกลีบดอกสีขาวจะเปลี่ยนเป็นสีโปร่งใสราวกับกระจกคริสตัลหรือน้ำแข็งใสๆเมื่อกลีบดอกแห้งลงก็จะแปลเปลี่ยนเป็นกลีบสีขาวตามเดิมโดยในบางครั้งที่ฝนตกหนักมากจนเกินไปก็อาจทำให้กลีบดอกซังคโยร่วงหล่นได้เหมือนกันเพราะดอกซังคโยค่อนข้างบอบบางมากๆโดยสาเหตุที่มันบอบบางและเปลี่ยนสีเป็นสีใสได้นั้นเป็นเพราะให้กลีบของดอกซังคโยเต็มไปด้วยเซลล์ที่มีลักษณะฟองอากาศเล็กๆอยู่เป็นจำนวนมากเมื่อโดนแสงแดดส่องจะทำให้เกิดการสะท้อนแสงแบบกระจายเป็นสาเหตุที่ทำให้ดูเหมือนดอกซังคโยมีสีขาวในสายตามนุษย์แต่พอดอกซังคโยโดนน้ำฝนความชื้นของน้ำจะซึมเข้าสู่เซลล์กลีบดอกทำให้ยากต่อการสะท้อนแสงมนุษย์จึงมองเห็นกลีบของดอกซังคโยเป็นสีโปร่งใสเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติจริงๆเลยค่ะเราสามารถพบเจอดอกซังคโยได้ที่ประเทศญี่ปุ่นจีนและบางพื้นที่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยจะต้องอยู่ในป่าที่มีพื้นที่ร่มเงาและแสงแดดตามไรและยังต้องมีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมากพออีกด้วยเช่นบนภูเขาที่มีต้นไม้สูงใหญ่และพืชพันธุ์เล็กๆสีเขียวขจีเต็มไปทั้งผืนป่าหรือบางพื้นที่ก็ต้องเต็มไปด้วยเทือกเขาที่มีอากาศหนาวเย็นและชื้นแต่ก็ต้องไม่ชื้นแฉะจนเกินไปจะทำให้ดอกซังคโยผลิบานได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดและสามารถมีอายุอยู่ได้นานนับปีเมื่อได้อยู่ในอากาศและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับดอกซังคโย